กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนที่ไม่ไกลเท่าใดนักมีเด็กผู้หญิงวัย13 ปีคนหนึ่งชื่อว่ากมลเด็กหญิงกมลอาศัยอยู่ในหมู่บ้านและต้องช่วยแม่ทำงานบ้านเชกเช่นเด็กหลายคนในวัยเดียวกันและในวันหยุดสุดสัปดาห์เด็กหญิงกมลยังทำงานกับพี่อภิญญาที่ร้านขายของเล็กๆในหมู่บ้านกมลชอบเดินไปตามทางในป่าเพื่อไปโรงเรียนที่เธอได้เรียนและเล่นสนุกกับเพื่อนๆถึงแม้แม่จะตรากตรำทำงานหนักแต่เงินก็ไม่ค่อยพอใช้จู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเพื่อนใหม่ที่ชื่อพี่แดงนั่นเองที่มาเคาะประตูเขาซื้อผักจากตลาดมาฝากพ่อแม่ของกมลพี่แดงบอกว่าเขามีวิธีช่วยครอบครัวของกมลพี่แดงมีเพื่อนที่กำลังหาคนงานมาช่วยที่โรงงานงานนี้เหมาะกับกมลถึงจะไกลหน่อยแต่เงินดีแล้วโรงเรียนล่ะคะกมลถามแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนพี่แดงบอกว่าแถวนั้นมีโรงเรียนและกมลจะมีห้องของตัวเองเป็นสัดส่วนแม้พ่อแม่จะเสียใจที่กมลต้องจากบ้านไปไกลแต่ก็คิดเพียงว่ากมลคงจะไปเพียงไม่นานกมลออกเดินทางสู่โรงงานพร้อมกับพี่แดงเด็กหญิงรู้สึกกลัวเพราะไม่เคยออกจากหมู่บ้านมาก่อนหลังเดินทางมาไกลกมลก็ได้พบกับผู้ช่วยนายจ้างระหว่างทางกมลเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังลากรถเข็นที่ใหญ่กว่าตัวเขาเสียอีกกมลสงสัยว่าทำไมเขาต้องทำงานซึ่งเป็นงานที่ผู้ใหญ่ทำกมลมองเห็นชายคนหนึ่งในเพิงกำลังยกหนังสัตว์หนักอึ้งใส่ลงในถังเคมีในเพิงเล็กแคบนั้นมีฟูกปูอยู่บนพื้นและภาพครอบครัวอยู่บนกำแพงชายคนนั้นไม่พูดอะไรก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไปเรื่อยๆทั้งเสียงและกลิ่นในโรงงานทำให้กมลอยากวิ่งหนีแต่ก็ไม่รู้จะหนีไปที่ไหนระหว่างที่เด็กหญิงคนหนึ่งคุยกับผู้ช่วยเด็กอีกคนกระซิบบอกกมลให้หนีไปเสียเธอจะโดนขังถ้าอยู่ที่นี่เจ้าของโรงงานซึ่งเป็นนายจ้างอธิบายให้กมลฟังว่าธุรกิจไม่ค่อยจะสู้ดีดังนั้นค่าแรงของเด็กหญิงจะน้อยกว่าที่สัญญาเอาไว้เขายังบอกด้วยว่ากมลเป็นหนี้พี่แดงที่ช่วยจัดหางานให้ซึ่งจะต้องหักจากค่าแรงของกมลรวมทั้งหักเงินค่าอาหารและค่าห้องด้วยกว่ากมลจะใช้หนี้หมดก็คงต้องใช้เวลาสักพักดังนั้นระหว่างนี้เขาจะเก็บบัตรประชาชนของกมลเอาไว้ก่อนเจ้าของโรงงานพากมลไปที่ห้องซึ่งไม่เหมือนกับที่บอกไว้แถมเขายังหัวเราะใส่เมื่อเด็กหญิงถามถึงโรงเรียนนายจ้างบอกกมลว่าถ้าไม่ชอบห้องของตัวเองก็มาอยู่กับเขาได้เสมอนี่ไม่ใช่เรื่องเล่าในนิทานแต่คือความจริงของผู้คนนับล้านคุณจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้นิทานเรื่องนี้จบลงอย่างมีความสุขยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เราจะมาคุยถึงการ์ตูนแอนิเมชันที่เล่าเรื่องราวของกมลเราได้เห็นตัวอย่างของการบังคับใช้แรงงานการใช้แรงงานเด็กและการค้ามนุษย์เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่มันหมายความว่าอย่างไรขอบคุณที่ถามนะคะเราจะเริ่มจากการบังคับใช้แรงงานกันก่อนการบังคับใช้แรงงาน forced labor หมายถึงงานซึ่งบุคคลถูกบังคับให้ทำโดยที่บุคคลนั้นไม่สามารถขัดขืนได้ด้วยเหตุบางประการดังนี้การคุกคามขู่เข็นทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของบุคคลนั้นเองหรือของผู้อื่นขู่เข็นด้วยประการใดๆใช้กำลังประทุษร้ายยึดเอกสารสำคัญประจำตัวของบุคคลนั้นไว้นำภาระหนี้ของบุคคลนั้นหรือของผู้อื่นมาเป็นสิ่งผูกมัดโดยมิชอบทำด้วยประการอื่นใดอันมีลักษณะคล้ายคลึงกับการกระทำดังกล่าวข้างต้นดังนั้นแล้วการบังคับใช้แรงงานก็หมายถึงการทำงานใดๆที่บุคคลถูกบังคับให้ทำโดยวิธีการต่างๆที่กล่าวไปแล้วนั้นเหยื่อหรือผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานมักตกอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำงานเพื่อให้ได้สิ่งตอบแทนเพียงเล็กน้อยหรืออาจไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลยผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานตกอยู่ในภาวะจำยอมโดยว่าถูกข่มขู่คุกคามให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายรวมถึงต่อเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินพวกเขาอาจถูกผูกมัดด้วยภาระหนี้ที่สูงเกินจริงหรือที่ไม่อาจจ่ายคืนได้หมดผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานหลายกรณีไม่สามารถเข้าถึงการเยียวยาทางกฎหมายเพื่อขอความช่วยเหลือได้ค
คุณคิดว่ากมลเป็นผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานหรือไม่ ทั้งนี้มีการประมาณการว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อจากการบังคับใช้แรงงานประมาณ 40 ล้านคนทั่วโลก นึกภาพออกไหมคะว่าจะเป็นอย่างไร ต่อไปเรามาดูเรื่องการใช้แรงงานเด็กกันบ้าง งานที่พรากชีวิตวัยเด็กหรือโอกาสทางการศึกษาไปจากเด็ก งานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ รวมถึงสุขภาวะความเป็นอยู่ที่ดีและศีลธรรมของเด็ก กมลเป็นเหยื่อของการใช้แรงงานเด็กหรือไม่ ลองคิดดูนะคะ การเอาเด็กออกจากโรงเรียนและพรากโอกาสการเรียนรู้ของเด็ก หมายความว่าเด็กอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถในการทำงานด้านอื่น นอกจากงานที่ได้ค่าแรงน้อยทำให้เขาตกอยู่ในกับดักความยากจน ลืมตาอ้าปากไม่ได้สักที เมื่อเด็กเหล่านั้นเติบโตมามีครอบครัว ลูกๆของพวกเขาก็มีโอกาสที่จะต้องออกจากโรงเรียน ซึ่งทำให้วงจรความยากจนดำเนินต่อไป ดังนี้แล้วการจ้างบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีให้ทำงานเต็มเวลา ถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายของไทย ในประเทศไทยมีเด็กประมาณ 410,000 คนเป็นแรงงานเด็ก หัวข้อสุดท้ายมาดูสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการบังคับใช้แรงงานและการใช้แรงงานเด็กกันนะคะ การค้ามนุษย์เป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่มีการใช้กำลังและการช่อฉนมาเกี่ยวข้องเพื่อให้ได้มาซึ่งแรงงานบางประเภทหรือการกระทำทางเพศในเชิงพาณิชย์จากบุคคลอื่นนี่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่จะเข้าใจได้ดังนั้นเรามาใช้เวลาทำความเข้าใจกันสักหน่อยสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจด้วยว่าการค้ามนุษย์นั้นไม่จำเป็นว่าผู้ที่ถูกนำมาค้าหรือตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์จะต้องถูกพาตัวไปประเทศอื่นหรือแม้แต่ถูกพาตัวออกจากบ้านของตนเสมอไปนักค้ามนุษย์มักใช้กำลังการลักพาตัวการช่อฉนการใช้อำนาจในทางมิชอบหรือการข่มขู่เพื่อให้เหยื่อทำในสิ่งที่นักค้ามนุษย์ต้องการกล่าวอีกในหนึ่งเหยื่อของการค้ามนุษย์กลายเป็นสินค้าที่ซื้อมาขายไปเราลองมาดูกันว่ากฎหมายของประเทศไทยกล่าวถึงการค้ามนุษย์ว่าอย่างไรการค้ามนุษย์คือเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาจากหรือส่งไปยังที่ใดน่วงเหนี่ยวกักขังจัดให้อยู่อาศัยหรือรับไว้ซึ่งบุคคลใดแล้วนักค้ามนุษย์ใช้วิธีการใดหรือกระทำการอย่างไรโดยข่มขู่ใช้กำลังบังคับลักพาตัวช่อฉนหลอกลวงใช้อำนาจโดยมิชอบหรือการบังคับขู่เข็นด้วยวิธีเฉพาะอื่นใดโดยมิชอบในกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องพิจารณาถึงลักษณะของการกระทำหรือวิธีการแล้วนักค้ามนุษย์ทำไปโดยมีความมุ่งหมายอะไรเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากบุคคลจากการค้าประเวณีการผลิตหรือเผยแพร่วัตถุหรือสื่อลามกการแสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่นการเอาคนลงเป็นทาสหรือให้มีฐานะคล้ายทาสการนำคนมาขอทานการบังคับใช้แรงงานหรือบริการการอื่นใดที่คล้ายคลึงกันอันเป็นการขูดรีดบุคคลการตัดอวัยวะเพื่อการค้าลองคิดทบทวนเรื่องของเด็กหญิงกมลและพี่แดงเป็นธุระจัดหาและพากมลมาจากบ้านโดยวิธีการหลอกลวงเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากกมลด้วยการบังคับใช้แรงงานพี่แดงเป็นผู้ค้ามนุษย์และเด็กหญิงกมลเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์มีเหตุการณ์ใดในลักษณะคล้ายกันนี้เกิดขึ้นในชุมชนของคุณบ้างหรือไม่คุณไม่อยากหยุดเหตุการณ์แบบนี้หรอคะถ้าหากมันเกิดขึ้นกับบุตรหลานของคุณล่ะคะจะให้ช่วยอย่างไรบ้างเนี่ยเอาอย่างนี้ค่ะถ้าคุณเห็นสัญญาณบ่งชี้ว่ามีคนกำลังถูกปฏิบัติอย่างมิชอบอยู่ให้บอกเราแล้วเราจะช่วยเองสัญญาณบ่งชี้ถึงการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์มีคนถูกกักขังให้อยู่ในสถานที่ทำงานหรือไม่พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สกปรกหรืออันตรายหรือไม่พวกเขาดูเหมือนถูกทุบตีพ่ายผอมหรือหวาดกลัวที่จะพูดคุยหรือไม่มีการยึดเอกสารประจำตัวหรือไม่พวกเขาทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมงหรือไม่พวกเขาได้รับค่าแรงหรือไม่สัญญาณบ่งชี้การใช้แรงงานเด็กพวกเขาดูเด็กเกินไปที่จะทำงานหรือไม่
เด็กทำงานในสภาพแวดล้อมที่อันตรายหรือไม่ พวกเขาดูหวาดกลัว ซึมเศร้า หรือเจ็บป่วยหรือไม่ พวกเขาสามารถออกไปเล่นและไปโรงเรียนหรือไม่ พวกเขาถูกกักขังหรือไม่ ถ้าหากคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ ให้รายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่นของท่านทราบทันที โทร 1300 หรือใช้ QR Code นี้เพื่อรายงานโดยจะเป็นการแจ้งเหตุแบบนิรนามจึงไม่เป็นอันตรายต่อท่าน โทร 1546 หรือ 1506 หรือโทร 1191 การแจ้งเหตุช่วยได้จริงๆค่ะ ผู้เสียหายที่ถูกช่วยออกมาจะได้รับความช่วยเหลือให้กลับคืนสู่ชีวิตปกติต่อไป คุณไม่อยากอยู่บนโลกที่รู้ว่าชุมชนของคุณปลอดภัยจากการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบทุกรูปแบบหรอคะ โลกที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดี และสามารถตอบแทนคืนสู่สังคมที่เป็นธรรม โลกที่เด็กๆได้รับการปกป้องคุ้มครอง มีอิสระที่จะเล่นตามวัย และได้รับการศึกษาที่ดี เราต่อสู้เรื่องสิทธิของบุคคลนะครับ สิทธิของแรงงานเด็กและการค้ามนุษย์มาโดยตลอด เราสามารถที่จะช่วยเหลือท่านได้เมื่อเราพบปัญหาเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ มาเถอะครับมาร่วมมือกันทำสังคมให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ ขอได้โปรดช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดินหลงทาง เพราะความช่วยเหลือจากท่านทำให้ฉันได้รับชีวิตที่กลับมาเป็นปกติสุขได้